อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เรามาพูดกันให้ลึกขึ้นไปนิดนึงนะครับว่าหัวข้อก็คือเปลี่ยนเงิน1,000นะครับให้เป็นเงิน1,000,000นะครับภายใน10 ปีนะครับซึ่งโอเคนะครับผมก็จะมาลองซิมูเลตนะครับหรือจำลองให้ดูนะครับว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้จริงๆไหมเนี่ยจากเงินแค่1,000เนี่ยนะครับทำ10 ปี10 ปีมันก็แค่120,000เองไม่ใช่หรอเพราะถ้าคิดเฉลี่ยนะเดือนละ1,000ใช่ไหมครับ1 ปีมี12 เดือนก็คือ12,000คูณ10 ปีก็แค่120,000มันจะเป็นล้านได้ไงนะครับซึ่งแต่วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกขึ้นนะครับแล้วก็บอกวิธีหรือไกด์ไลน์ให้ด้วยนะครับว่ามันความน่าจะเป็นนะครับ probability ในการเป็นไปได้มันเป็นไปได้แค่ไหนนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นก็ลองคำนวณกันเล่นๆดูก่อนนะครับก็เราจะเริ่มต้นด้วยเงิน1,000 บาทนะครับแล้วเราก็เงินเราจะเติมไปทุก1,000 บาทนะครับทุกเดือนเลยนะครับเป็นจำนวนประมาณ10 ปีนะครับถ้าเราคิดแบบหยาบที่สุดนะเอาผลตอบแทนถ้า5%ต่อเดือนเนี่ยปีหนึ่งมี12 เดือนเนี่ยมันควรเป็น60%ใช่ไหมครับทีนี้เราจะลองกะเกณฑ์ว่าเราลองเฉลี่ยมาเลยว่าถ้า50 หาร 12มันก็จะได้ประมาณ4.1%นะครับที่เราควรจะต้องทำได้เพื่อให้ได้50%ต่อปีผมปัดเศษขึ้นเป็น4.2แล้วกันนะครับมันก็จะได้ประมาณ4.2คูณ12ก็จะได้เป็น50%นิดๆนะครับผมกรอกไปเลยนะ50%นะครับผลตอบแทนคิดเป็นรายปีเลยเราจะคอมพาวทุก1 ปีเนี่ยเราจะเริ่มที่จะเขาเรียกอะไรทบต้นนะครับซึ่งในความเป็นจริงถ้าเราเทรด forex นะครับเราสามารถ scaling ระดับรายเดือนได้เลยนะครับซึ่งมันจะโตไวกว่าแต่การ scaling ระดับรายเดือนเนี่ยมันก็จะพอร์ตเพื่อนๆก็ต้องสเกลได้ด้วยนะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นเรื่องรายละเอียดนะครับเรามาคำนวณก่อนนะพอคำนวณปุ๊บเนี่ยผลตอบแทนที่ได้เนี่ยมันประมาณนะครับเขาก็จะบอกว่าปีที่1เนี่ยเงินเติมมาเท่าไหร่นะครับเป็น12,000เนาะ12,000เนี่ยได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนเนี่ยอยู่ที่เอ๊ะอืมเดี๋ยวนะโอเคอ่ะอ๋อเขาเอ่อ มันจะเริ่มพึ่งไปเริ่มนับปีที่2เนาะเพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยเข้าใจได้ปีแรกเนี่ยเราจะได้คือในการเทรดจริงๆมันจะเริ่มได้ตั้งแต่เดือนแรกแล้วผลตอบแทนทีละ5% 5% 5%เนาะแต่เรามองว่าในปีแรกเราคิดว่ายังไม่มี performance ก่อนเพราะงั้นเนี่ยเราจะติต่างกันเลยว่าโอเคมันยังไม่มี performance เกิดขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยปีแรกเงินมันก็จะได้ประมาณเนี้ยนะครับจริงๆมันต้องได้ประมาณ12,000ดอกเบี้ยนี่เกี่ยวไหมหายอดเงินผมลองปรับเล่นๆก่อนตึ๊บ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 1,000อันนี้เติม1,000ยอดรวมเอาเมื่อกี้ก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกเราคำนวณหยาบๆไปเลยเนาะว่าเราจะเริ่มต้นอย่างนี้โอเคนะครับเงินเริ่มต้นเราไม่ต้องกรอกเลยเรากรอกเป็นเงินที่เติมไปเลยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเราจะเติม1,000นะครับทุกเดือนเนาะเป็นจำนวน10 ปีนะครับซึ่งถ้าเน็ตสุทธิไม่มีผลตอบแทนเลย
นะครับมันจะคิดหยาบๆได้ประมาณ120,000นะครับก็คือเอา 1,000 คูณ 12แล้วไปคูณ10อีกทีนะครับซึ่งยอดนั้นมันก็เป็นยอดจริงๆนะครับทีนี้ได้ดอกเบี้ย 50% ต่อปีเนี่ยแปลว่าผลตอบแทนที่มันเกิดขึ้นน่ะมันคือครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของเงินที่ invest ไว้นะครับก็คือปีแรกเนี่ยเราฝากเงินมา 12,000 เนาะพอจบปีปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะนับจากนี้ได้เลยนะครับพอจบปีปุ๊บจาก 12,000 เนี่ยอันนี้เขารวมไปแล้ว 12,000 บวก 6,000 เป็น 18,000 บวกอีก 12,000 นะครับจบปีที่2เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 เนาะ 30,000นี่ก็ยังไม่เยอะจากผลตอบแทนเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าเงินต้นเรามัน 24,000 ไปแล้วอะบวกแค่ 6,000 อะเป็น 30,000 แต่นี้พอ 30,000 เนี่ยได้ผลตอบแทนอีก 50% เนี่ยพอปีที่3เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผลตอบแทนเนี่ยมันมากกว่าเงินที่เราเติมแล้วนะครับซึ่งพอมันมากกว่าเงินที่เราเติมเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือจาก 30,000 มันกลายเป็น57,000 แล้ว 57,000 เนี่ยมาจากตัวเลขเนี่ยครับก็คือ 15,000 นะครับบวก 30,000 เป็น 45,000 บวกอีก 12,000 นะครับเป็น 57,000 พอ 57,000 ปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือปีต่อไปเนี่ยผลตอบแทนมันครึ่งหนึ่งของ 57,000 เป็น 28,000 แล้วบวกเงินต้นอีกประมาณ 30,000 ก็ขึ้นมาเป็น 90,000 แล้วสังเกตว่าพอทำได้ประมาณ5ปีนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือจากเงินต้นประมาณ 60,000น่ะมันเพิ่มผลตอบแทนขึ้นมาเป็น 158,000 แล้วหรือโตมาประมาณ140กว่าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะ140-150%นะครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับแต่ถ้าเรามีวินัยทำไปต่อเรื่อยๆเนี่ยถึง10 ปีเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเงินต้นเราจะอยู่ที่120,000ก็จริงแต่ผลตอบแทนตั้งแต่ปีที่5ขึ้นมาเนี่ยน่าสนใจแล้วเพราะมันปีเราเป็นแสนเลยนะครับหรือปีท้ายๆเนี่ยผลตอบแทนเกือบครึ่งล้านนะครับพอรวมกันแล้วทุนกับดอกเบี้ยทบต้นที่มันเกิดขึ้นนะครับหรือการ compound interest หรือผลตอบแทนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณล้านกว่านะครับ1,300,000กว่านะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะเพราะว่าจากเงินแสนเนี่ยจริงๆเรียกว่าเงินหลักพันดีกว่านะครับเพราะว่าเงินหลักพันที่เราฝากเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราทำผลตอบแทนต่อเนื่องได้เนี่ยนะครับมันก็จะได้เป็น1,300,000เลยเป็นตัวเลขที่แบบฟังแล้วมันดูโอเวอร์นะมันดูเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้แล้วมันเป็นไปได้จริงไหมอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องไปพิสูจน์ทฤษฎีกันนะครับการเทรดให้ได้ผลตอบแทนต่อเนื่องทำได้จริงผมเนี่ยเขียน EA มาตัวหนึ่งนะครับเป็น EA แนวเทรดแบบเขาเรียกอะไรเทรดแบบโค้ชซิสเต็มใช้ leverage ต่ำหรือไม่ใช้เลยเนี่ยนะครับผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ10-15% ต่อปีนะครับก็คือเฉลี่ยว่าประมาณได้เดือนละ 1% อันนี้ไม่ใช่ leverage นะแปลว่าความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่สินค้าล้วนๆเลยถ้าสินค้ามันลงมาเยอะจัดนะครับหรือมันเจ๊งไปเนี่ยเราก็อาจจะแพ้ได้นะครับแต่ถ้าสินค้ามันไม่ตายเช่นทองคำน้ำมันหรือคริปโตที่มันไม่ตายหมายถึงบิตคอยน์นะคริปโตเนี่ยโอกาสที่มันจะยืนยาวถึง10 ปีเนี่ยก็มีสูงมากนะครับเพราะณวันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยทองคำเนี่ยราคาบาทเลยเกือบ 50,000 แล้วเนาะ 40,000 กว่านะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจนะเป็นทฤษฎีที่น่าไปทำตามทีนี้คำถามคือการที่จะทบต้นแบบนี้นะครับโดยใช้เงินแค่นี้นะครับในการเทรด Forex เนี่ยประเภทบัญชีก็ควรเป็นประเภทบัญชีที่เหมาะสมถามว่าเงิน10,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงในการคอมพาวขึ้นไปนะครับหรือการปรับหลอดขึ้นนะครับมันก็ต้องเป็นบัญชีประเภทเซนเท่านั้นนะครับใครใช้บัญชีสแตนดาร์ดและอยากคอมพาวเนี่ยผมว่าไม่เหมาะนะครับเพราะเอาจริงๆเนี่ย3-4 ปีเนี่ยยังปรับหลอดไม่ได้เลยมั้งเพราะว่าการปรับหลอดขึ้นไป0.01 เนี่ยมันทำให้ความเสี่ยง
ของพอร์ตเนี่ยสูงมากแต่ถ้าเป็นบัญชีเซ็นเนี่ยปรับได้ตั้งแต่ปีแรกๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยหนึ่งโซลูชันเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเราหาผลตอบแทนได้เดือนละประมาณ 4%ซึ่งตอนนี้ผมวิจัยอยู่นะครับผมกำลังทำอยู่ผมกำลังหาโซลูชันในการทำอยู่ทำได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคือถ้ามันยังไม่ถึง10 ปีอ่ะเราก็เอามาพูดไม่ได้แต่ว่าเราพูดในแผนที่เราทำก่อนเนาะคือผมว่าหลายๆคนอ่ะทำได้พอไปถามในกลุ่ม Forex อ่ะทุกคนบอกโอ้ย 4% สบายต่อเดือนบางคนทำได้วันละ 1% ด้วยซ้ำนะครับซึ่งหลายๆคนมีฉันทามตินะครับว่าทำได้นะครับ 4% ต่อเดือนเนี่ยไม่ยากจนเกินไปนะเพราะเอาจริงๆเนี่ยการไม่ใช้ leverage เลยเนี่ยได้ประมาณ 1-2% อยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเราใช้ leverage หรือเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับสัก2 เท่าหรือ3 เท่าเนี่ยผมว่าน่าจะได้อยู่นะ 4% ต่อเดือนนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องนี้คร่าวๆนะครับคือผมก็ทำไปด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า My Effect Book เนาะ My Effect Book คือประวัตินะครับการเทรดนะครับผมตอนนี้วิจัยทำไว้หลายๆโบรกเกอร์นะครับซึ่งสังเกตว่าผมก็จะทำไว้หลายโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ all in ก็มีนะครับแต่ all in เนี่ยมันเป็นเรื่องการ betting นะครับซึ่งเราจะไม่ได้พูดถึงวันนี้นะครับเดี๋ยวจะหลุดประเด็นเดี๋ยวจะไปพูดอีกทีในอนาคตนะครับก็สังเกตนะผมก็จะทำไว้หลายอันนะครับ QRS นะครับ Well Trade นะครับ HFM XM นะครับ Vantage นะครับ HM Market นะครับ GMIH นะครับ Blueberry นะครับHTFX นะครับคือมีอีกหลายโบรกนะครับที่ลงได้และไม่ได้นะครับมี XNet ด้วยนะครับซึ่งโอเคค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับอย่างเปิด QRS ให้ดูก็ได้นะครับ XM HFM Vantage นะครับก็เนี่ยอย่างเดือนนี้นะครับได้ละ 4.12% นะครับเฟบนะครับซึ่งจริงๆผมเทรดไว้นานแล้วแต่ว่าโบรกพวกนี้ผมเพิ่งเริ่มมาทำ copy trade เพื่อหาฐานลูกค้าใหม่ๆนะครับไม่รู้ว่าทำไมถึงก่อนไม่ทำนะครับแต่ผมคิดได้แล้วว่าปิดตัวเองไปก็เปล่าประโยชน์นะครับอย่าง XM นะครับเนี่ยเดือนที่แล้วได้ประมาณ 4% เนาะเดือนนี้ยังไม่ถึงเป้านะครับได้ 2% กว่าจะว่ายากก็ยากนะครับจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับแต่ว่ามีโพซิชันอยู่แหละถ้าจบเดือนนี้ถ้าปิดโพซิชันนี้ได้จบเดือนจะได้ประมาณ 4% นะครับแต่ว่านะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับคือเป้าเราคือ 50% ต่อปีนะครับไม่จำเป็นต้องได้ 4% เป๊ะๆนะครับบางเดือนอาจจะได้แค่4บางเดือนอาจจะได้3บางเดือนอาจจะได้5บางเดือนได้8ขึ้นอยู่กับตลาดนะครับว่าตลาดเขาวิ่งให้เราแค่ไหนเราจะไปกะเกณฑ์ไม่ได้หรอกแต่ว่าเราเอาค่าเฉลี่ยว่าปีนึงเนี่ยรวมกันให้ได้ 50% นะครับที่โปรเจกต์ที่ทำไว้นะซึ่งจริงๆถ้าสังเกต XM นะครับผมทำผลตอบแทนมาต่อเนื่องเนี่ยเกินปีหนึ่ง 50% นะครับแต่ว่าผมจะพูดต่ำๆไว้ก่อนที่เรท 50% นะครับเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยต่อเดือนเนี่ย 6% บ้างอันนี้ตลาดอันนี้เพิ่งเริ่มรันก็จะได้น้อยหน่อยเนี่ยบางเดือนก็ได้น้อยหน่อยอะไรเงี้ยครับมันก็จะไปถั่วกันเนี่ยบางเดือนได้ 17% เลยบางเดือนขาดทุน 6% นะครับtotal sum ออกมาแล้วมันเกิน 50% ก็โอเคนะครับเพราะว่ามันถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยนะครับเพราะว่าจริงๆทุน$500ใช่ไหมผมทำกำไรไปได้เกือบ$500ก็ใน2ปีก็ประมาณจริงๆไม่ถึง2ปีดีด้วยนะครับปีนิดๆนะครับก็ได้ประมาณ90%กว่าแล้วพอร์ตนี้นะครับเนี่ยอย่างอันนี้เพิ่งเปิดใหม่ HFM นะครับก็ได้ไปแล้ว 4% กว่าเห็นไหมเดือนนี้นะครับหรืออย่าง Vantage นะครับก็ได้ 3% กว่าแล้วเดี๋ยวรอปิดออเดอร์ก็ได้ 4% นะครับเดือนที่แล้วทำปลายเดือนได้ประมาณ 3% นิดๆก็ถือว่า make sense นะครับโอเคเอาเป็นว่าผม
ก็วิจัยอยู่นะครับที่มาพูดเรื่องเนี้ยก็ทำไปด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็ผมก็คิดว่าน่าจะทำได้เนาะล้านหนึ่งนะครับโดยใช้เงินแค่ 1,000 นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้น่าจะได้ไอเดียนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับส่วนขายของนิดนึงนะครับถ้าใครสนใจก็พิเทศนะครับหรืออยากเข้าร่วมโปรเจกต์นี้นะครับก็ลุยได้กันได้นะครับติดต่อมาที่แฟนเพจหรือว่าทักข้อความหรือคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบให้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนจะได้ไอเดียนะครับสวัสดีครับ